ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าทำไมจู่ๆเกียร์โครโบเดือนกุมภาพันธ์ที่ควรจะต้องเป็นเกียร์ธาตุมืดกลับกลายเป็นเกียร์ธาตุแสงได้เกมตั้งใจจะทำอะไรกันแน่สวัสดีครับมาพบผมไมโครนัทชาแนลเช่นเคยนะครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าจะถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับในช่วงก่อนหน้านี้เองผมได้มีการทำคลิปบอกแผนตลอดปี 2026 ที่ตัวเกมเนี่ยตั้งใจจะออกแบบมานั่นเองนะครับว่าเดือนนั้นเป็นยังไงเดือนนี้เป็นยังไงมีอะไรมาขายกันบ้างแบบคร่าวๆตลอดทั้งปีไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยแผนดั้งเดิมของตัวเกมครับโดยอ้างอิงจากในปีที่ผ่านมานะครับมันควรจะต้องออกเกียร์เดือนโคลาโบกุมภาพันธ์นี้เป็นเกียร์ธาตุมืดถูกต้องไหมครับผมเพราะว่าเกียร์ในเดือนสิงหาคมรอบเชซอแบนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกียร์ธาตุแสงเรียบร้อยไปแล้วเนาะอย่างดาบแสง N% damage นั่นเองเนาะหากตัวเกมต้องการความยุติธรรมและความสมดุลให้เกิดขึ้นภายในเกมอย่างที่เขาชอบอ้างมาพูดเสมอเนี่ยฉะนั้นแล้วมันจะต้องออกเป็นเกียร์ธาตุมืดเพื่อมาให้จับคู่กับดาบแสงและลงตัวลงล็อกพอดีนั่นเองโน้นและรอบถัดไปค่อยมาดูกันว่าจะออกแสงดีหรือจะออกมืดดีนั่นเองนะครับแต่ผลปรากฏว่าในรอบนี้อย่างที่เห็นเลยออกมาเป็นเกียร์ธนูธาตุแสงนั่นเองครับส่วนค่าเกียร์เนี่ยเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์กันเอาไว้ในแผ่นนั่งเดิมก็คือพลังโจมตีรวมนะครับสกิลโจมตีโดยแน่นอนและลดคูลดาวน์ส่วนออปชั่น4ก็เป็นเกียร์ธาตุแสงไม่สามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้อย่างที่บอกกันไปเพราะว่ามันเป็นค่าเกียร์พลังโจมตีเนาะต่างจากในปีที่แล้วนะครับที่เป็นค่าเกียร์ดาบมืดนะครับผมอันนั้นเป็นพลังชีวิตมันก็เลยแถมอัปเกรดธาตุมาในออปชั่น4เพื่อให้บางคนเนี่ยไม่มีอัปเกรดธาตุแล้วโอ้โหมีแรงจูงใจในการเปิดนะครับสุดท้ายก็เปิดการถล่มทลายยุดีนั่นเองแต่ผมก็มีมาร์กหมายเหตุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่ในคลิปอธิบายแผนตลอดทั้งปีแล้วว่าอนาคตอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองเนาะเพราะว่ามีบางอย่างผมอาจจะลืมคิดไปลืมนึกถึงไปเพราะว่ามันต้องอยู่ภายในเดือนจริงถึงจะนึกออกนั่นเองครับและรอบนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเราลองมานึกย้อนความหลังในปีที่แล้วกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับในเดือนโคราโบกุมภาพันธ์2025นั้นจะเป็นโคราโบทางด้านของดันเจียนเมชินั่นเองเนาะหรือสูตรลับตำรับดันเจียนนะครับในรอบนั้นมีคู่เทพเป็นตัวของไลออสนะครับจับคู่กับเจ้ามาซิลมานั่นเองนะครับและได้ออกเกียร์ธาตุมืดประจำโคราโบเป็นเกียร์ดาบของเคนซุเกะด้วยหากผมจำชื่อไม่ผิดนะครับก็เป็นค่าเกียร์พลังชีวิตสกิลโจมตีโดยแน่นอนและลดคูลดาวน์ออปชั่น4มีอัปเกรดธาตุมาให้ตั้งแต่เริ่มแต่ถ้าคุณรีไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะหายไปตลอดการไม่สามารถวนกลับมาอัปเกรดธาตุใหม่ได้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นจุดเด่นของเกียร์ดาบมืดในปีที่แล้วนั่นเองนะครับและความพิเศษของเกียร์แสงมืดในเดือนโคราโบกุมภาพันธ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับมันมีสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เกียร์แสงมืดในรอบนี้เนี่ยแตกต่างกับเกียร์โคราโบในรอบอื่นๆนั่นเองนะครับหากใครสังเกตดีและจับจุดได้น่าจะทราบกันดีนะครับว่าเกียร์8ดาวดาบเคนซุเกะนี้1เลยเป็นธาตุมืดถูกต้องไหมครับผมและอีก1ข้อคือสกิลพัดครับออปชั่นที่5มันคือเพิ่มอัตราการหลบสกิลอีก N% ถูกต้องไหมครับผมหากไปใส่ในเรนเจอร์ที่ถูกที่ควรเนี่ยสกิลพัดจะทำงานนะครับบวกเพิ่มสกิลบัฟไปให้มีค่าหลบสกิลเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อบัฟใส่หัวตัวเองหรือหัวเพื่อนร่วมทีมซึ่งทำไมผมต้องเน้นย้ำ2ข้อนี้นะครับเพราะว่าหากเราเลื่อนในเดือนถัดมาครับจะเป็นครบรอบ11ปีหรือว่าครบรอบเต็มปีของตัวเกมเสมอเลยเนาะต่อจากเดือนกุมภาก็เป็นเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับและในปีแล้วครับ2025จำกันได้ไหมครับครบรอบ11ปีมีเรนเจอร์อะไรมาครับผมนั่นก็คือตัวเรนเจอร์ธาตุมืดครับผมอย่างบราวน์ช้างนั่นเองเนาะจะสังเกตเห็นได้เลยว่าธาตุตรงกับเกียร์แสงมืดในเดือนโคราโบกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมปีที่แล้วเป็นค่าเกียร์พลังชีวิตนะครับทำให้เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าในเดือนครบรอบ11ปีแล้วจะมีเรนเจอร์สายพลังออกมานั่นเองเนาะแล้วก็เป็นธาตุมืดด้วยนะครับและแค่นั้นยังไม่พอเรายังรู้เพิ่มเติมจากสกิลพัดอีกด้วยนะครับว่าเรนเจอร์ตัวนั้นจะต้องมีสกิลบัฟเป็นเพิ่มอัตราการหลบสกิลครับและบราวน์ช้างมันมีจริงๆนะผมติดตัวมาด้วย1ข้อนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนพอได้ยินแบบนี้แล้วว้าวกันบ้างหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะไม่สังเกตแล้วก็พอได้ยินคลิปนี้แล้วก็อาจจะแล้วก็ลองพลิกไปเปิดดูว่าเฮ้ยเกียร์รอบนี้เป็นยังไงเราก็ไปดูพร้อมกันเลยละกันนะครับสำหรับเกียร์
ธนูธาตุแสงนะครับเป็นค่าพลังโจมตีรวมนะครับแล้วก็มีสกิลโจมตีโดยน้อยใช่ไหมแล้วก็ลดคูลดาวน์ของค่าเกียร์เหมือนดาบเคซุเกะเลยเพียงแต่เปลี่ยนพลังชีวิตเป็นพลังโจมตีรวมแปลว่าอะไรเรนเจอร์ครบรอบ12ปีในเดือนหน้าที่จะถึงนี้มันจะต้องไม่ใช่เรนเจอร์สายพลังอย่างแน่นอนนะครับผมออกมาเป็นพลังโจมตีรวมแบบนี้มีอยู่2ข้อเท่านั้นนะครับ1สายว่องไวและ2สายไหวพริบนั่นเองเนาะเพื่อเอามาทำดาเมจเสริมให้กับทีมของเราหากใครเปิดกันได้นั่นเองเนาะและประกอบกับเรารู้แล้วนะครับว่าตัวเกมได้มีการสปอยไปก่อนหน้านี้ว่าเรนเจอร์อะไรจะมาปรากฏในช่วงครบรอบ12ปีเกมไลน์เรนเจอร์นั่นเองครับผมก็เป็นเจ้ามูนมวยไทยครับหรือว่ามูนนักมวยนั่นเองนะครับผมและในคลิปได้สปอยล่วงหน้าไว้แล้วว่าธาตุเรนเจอร์เจ้ามูนนักมวยนี้เป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับโดยหากเรานำข้อมูลมาแมทชิ่งกันนะครับปรากฏว่ามันลงล็อกกันพอดีกับเกียร์ธนูชิ้นนี้เลยนั่นเองนะครับผมทำให้เราเหลืออีก1ข้อครับว่าเฮ้ยเจ้ามูนมวยไทยเนี่ยมันจะเป็นเรนเจอร์ว่องไวหรือไหวพริบกันแน่เราได้แค่คาดเดาใช่ไหมครับไม่จริงครับผมเพราะว่าเกียร์ธนูนี้ได้บ่งบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่ามูนนักมวยจะเป็นสายอะไรกันแน่ครับผมจากสกิลพาร์ทที่เรายังไม่ได้พูดถึงครับเขาได้มีการบวกเพิ่มAttack Speed นะครับผมและ Attack Speed ในสายพริบไม่ค่อยมีบัฟนี้สักเท่าไหร่หรือว่าไม่มีเลยก็ไม่แน่ใจนะลองไปค้นดูแล้วกันนะครับแต่เรามั่นใจได้ว่าพวกสายว่องไวเนี่ยมักจะมีสกิลนี้ติดตัวอยู่นั่นเองครับผมและเพื่อให้มันใส่ฟิตกับตัวธนูชิ้นนี้ได้สำหรับมูนักมวยจะต้องมีบัฟนี้อย่างแน่นอนครับมันแปลว่าเจ้ามูนักมวยนี้จะต้องเป็นเรนเจอร์สายว่องไวธาตุแสงนั่นเองนะครับผมไม่รู้แหละว่าจะเป็นตัวดาเมจหรือว่าตัวป่วนแต่หากมีบัฟเพิ่มเกี่ยวกับความเร็วในการโจมตีนี้แสดงว่าตัวเกมอาจจะต้องเน้นไปทางคริหรือเปล่าหรือเอามาใช้คู่กับมูลกับปะหรือเปล่านั่นเองนะผมที่ออกมาในช่วงก่อนอันนี้ที่ติดเมตายาวนานถึงปัจจุบันเนาะเพื่อให้ตีดาเมจทางคริได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมประกอบกับในปีที่แล้วนะครับที่มีความสามารถใหม่ออกมา2อย่างด้วยกันน้นหนึ่งเลยคือเจาะโล่ป้องกันมูลกับปะเอาไปแล้วเหลืออีก1อย่างที่ยังไม่ถูกนำมาใช้และคิดว่าน่าจะมาเปิดเผยอยู่ในมูลมวยไทยตัวนี้ผมนั่นคือความสามารถขโมยแร่นั่นเองครับผมเท่ากับว่าเรารู้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามูลมวยไทยเนี่ยเป็นธาตุแสงใช่ไหมและเป็นสายไวมีสกิลบัฟนี้1ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถให้เปิดเป็นขโมยแร่นั่นเองเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย GM เขามักจะใส่ความสามารถใหม่ๆมาทดสอบในเรนเจอร์แสงมืดดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าคนเปิดตามล่าหากันเยอะไหมมันติดเมตาหรือเปล่ามันขายได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมเขายังไม่เอาไปใส่ในโคราโบเนาะเดี๋ยวโคราโบมันเกิดความปั่นป่วนได้นั่นเองนะครับก็เลยไม่ต้องลองในแสงมืดกันก่อนนั่นเองครับและมูลมวยไทยรอบนี้ก็เป็นรอบที่ดูดีมากในการลองใส่ความสามารถนั่นเองแต่ผมก็ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้การันตีนะครับว่าความสามารถจะเป็นขโมยแร่ 100% นะครับผมมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นความสามารถเดิมๆก็ได้และขโมยแร่เนี่ยอาจจะไปปรากฏในเรนเจอร์แสงมืดที่จะออกมาเดินพฤษภาคมแทนก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะยกตัวอย่างในปีที่แล้วก็ได้นะครับหากใครสังเกตกันเนาะในช่วงของบราวช้างออกมาเนี่ยความสามารถยังเป็นแบบเดิมๆเลยครับนั่นคือคอมโบตัดแร่เมตาดั้งเดิมคู่กับร่างโคนพลัสนั่นเองนะครับยังไม่มีความสามารถอะไรใหม่ๆออกมาเลยเนาะแต่ความสามารถนั้นดันไปปรากฏอยู่กับโคนี่เมทที่ออกมาในเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับอย่างการเพิ่มแร่นั่นเองนะครับเพราะหากใครจำมาได้ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ออกมาไปแล้วครับสำหรับการหยุดเวลา5 วิครั้งแรกถูกต้องไหมรอบนี้ก็เป็นอีก1รอบครับที่ออกการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมาเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันเนาะและหลังจากนั้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมากันเต็มเลยนะครับสำหรับเรนเจอร์ที่มีการเพิ่มแร่แล้วก็การหยุดเวลา5 วินั่นเองเนาะและเนื่องจากความไม่แน่นอนนี้ความสามารถที่มีความเป็นไปได้อีก1อย่างนั้นก็คือความสามารถเจาะโล่ป้องกันอาจจะกลับมาอีก1ครั้งในเรนเจอร์ท่าแสงก็ได้เนาะอาจจะไม่ใช่กับปะเพียงตัวเดียวที่มีความสามารถนี้อีกยาวนานนะครับอาจจะมีอีก1ตัวมายืนคู่กับมันก็ได้เนาะผมไม่ได้บอกว่ามันจะมาทับตำแหน่งกันเป๊ะๆนะครับแต่อาจจะเอามาใช้คู่กันแล้วก็ระเบิดเมตาเปลี่ยนจากสกิลเป็นทางคริล้วนเลยก็เป็นไปได้นั่นเองและเรนเจอร์ครบรอบปีแสงมืดเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าแต่ละปีมาแต่ตัวเจ๋งๆเท่านั้นนะครับผมลองนึกย้อนกลับไปก็ได้เนาะมีแคมีบาวร็อกใช่ไหมมีตัวของโคนี่สล็อตอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ละตัวนี่คือตัวตึงทั้งนั้นนะครับฉะนั้นแล้วในปีนี้โอกาสที่มันจะเก่งก็สูงมากๆเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นโคราโบหมาศึกคนชนเทพ3นี้ก็อาจจะเป็นกับดักในการที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเสียตั๋วเสียรูบี้จนหมดนะครับผมก็ออกมาเตือนไว้นะครับว่า
เก็บไว้บ้างบางส่วนนะครับผมเพราะเดือนหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมีใช้ตลอดทั้งปี 2026 นี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับก็เลยขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยใครที่เปิดเรนเจอร์ก็ออกง่ายๆครับใครที่เปิดเกียร์ก็ออกง่ายๆจะได้มีตั๋วมีรูบี้เหลือไปลงในเดือนครบรอบเดือนหน้านั่นเองนะส่วนใครที่เปิดได้เกียร์ธนูแสงเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับคุณมีเกียร์รอรับเจ้ามูลมวยไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเรียกให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดกาชารอบนี้เอาเกียร์ธนูไปรอมูลนักมวยหมดนะครับเพราะอย่าลืมว่าเดือนหน้าครบรอบ12 ปีมีเกียร์ครบรอบออกมาด้วยนะครับผมมันอาจจะเป็นเกียร์ที่ใส่กับมูลมวยไทยพอดีได้เหมือนกันนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดในรอบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันส่วนใครที่วางแผนไว้แล้วเหมือนผมรอเปิดเกียร์อาวุธท่ามืดเพื่อให้เจ้ามูลกับปะมีเกียร์ใช้ลดคูลดาวน์2 จุดแล้วก็ใส่เกียร์เซตเต็มเมตาได้นี้นั้นเนี่ยก็ทนใช้ของเก่ากันไปก่อนนะครับเกียร์ธาตุมืดหลังจากนี้ถ้าหากใครต้องการเกียร์อาวุธนะครับก็น่าจะออกมาอย่างเร็วที่สุดในเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะออกเกียร์มืดเบิ้ลนะครับเพื่อให้จับคู่กับเกียร์แสงอาวุธที่ออกมาเบิ้ลครบ2 รอบนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วกุมภาปีหน้าก็อาจจะเป็นเกียร์มืดอีก1 ครั้งต่อจากเดือนสิงหาคมไปเลยนั่นเองครับก็คือดับเบิลมืดไปนะครับก็ต้องมารอลุ้นติดตามไปพร้อมกันนั่นเองเนาะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย